เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะตอนนี้เราได้บัตรคิวมาแล้วนะคะกำลังรอคิวอยู่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะเราก็ยังนั่งรอคิวอยู่เลยนะทุกคนแต่ว่าที่ไหตี้เหล่าเนี่ยในระหว่างรอนะคะเขาจะมีเหมือนเป็นแบบขนมรองท้องให้เราอะนะคะจริงๆตั้งแต่เรามานั่งที่โต๊ะคอยเนี่ยน้องพนักงานอะเขาก็จะเอาน้ำเนาะใส่แก้วเล็กๆอย่างเงี้ยเอามาเสิร์ฟนะคะหรือว่าเราจะไปเลือกกดเองที่ตู้ก็ได้ก็จะน้ำที่ลูกค้าจะเลือกได้ก็จะมีพวกแบบชามะนาวชานมกาแฟเย็นกาแฟร้อนอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีขนมปังที่เป็นแบบขนมปังบิสกิตอะนะคะแล้วเราก็แอบไปสำรวจตู้ไอติมเข้ามานะคะมีหลายรสอยู่นะก็มีพวกรสมะนาวมีนะสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรสวานิลานะคะแล้วนี่เราไปลองหยิบมาถ้วยนึงค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบกินจุกกินจิกนะคะทางร้านเนี่ยเขาก็มีเหมือนกิจกรรมนะที่ให้เราทำนะแก้เบื่อนะคะระหว่างรอก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนบอร์ดเกมบอร์ดเกมต่างๆนะคะเราก็เอามาเล่นกับเพื่อนได้เนาะมีเก้าอี้นวดแล้วก็มีจุดที่ให้เราแบบทำเล็บอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ฆ่าเวลาได้ดีเลยนะคะน้องพนักงานเนี่ยเขาไปรับเราตั้งแต่ตรงหน้าร้านเลยนะคะแล้วก็พาเรามาที่โต๊ะเนาะพอมาถึงเนี่ยน้องก็แนะนำชื่อใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าน้องดูแลโต๊ะนี้นะคะเขาก็มีเป็นแบบผ้าเย็นเนาะมาให้เช็ดมือสำหรับลูกค้าที่ใส่แว่นนะคะเขาก็มีเป็นแบบผ้าเช็ดเลนมาให้ด้วยนะคะแล้วเขาก็แนะนำวิธีการสมัครวันที่เราถ่ายทำเนี่ยนะทางร้านมีการให้สมัครสมาชิกกันนะคะสมัครสมาชิกฟรีเนาะซึ่งก็เรียบร้อยนะคะเราก็สมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำดื่มเนาะเราเลือกเป็นแบบรีฟิลนะคะของที่ร้านเนี่ยจะมีน้ำรีฟิล2แบบอันที่1ก็คือจะเป็นน้ำชาฟักเขียวกับน้ำเก๊กฮวยค่ะไข่ที่เหล่าเนี่ยเป็นร้านอาหารแบบหม้อไฟนะคะแน่นอนอย่างแรกที่เราจะต้องเลือกเลยก็คือน้ำซุปที่ร้านเนี่ยมีน้ำซุปให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเอาแบบ1ช่อง2ช่องหรือว่า4ช่องนะคะน้องพนักงานเนี่ยแนะนำให้เราเลือกแบบ4ช่องนะคะเขาบอกว่าราคามันจะถูกกว่าแบบอื่นๆนะคะเราเลือกแบบ4ช่องก็จริงแต่เราไม่จำเป็นจะต้องเลือกน้ำซุปถึง4ชนิดแล้วแต่เรานะคะสำหรับวันนี้นะที่เราเลือกมาก็จะมีน้ำซุป3สหายน้ำซุปต้มยำน้ำซุปเผ็ดแล้วก็อีกช่องนึงเป็นน้ำซุปเปล่าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะพวกเนื้อสัตว์ลูกชิ้นอะไรพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังรออยู่นะคะแต่ว่าระหว่างที่เรารอเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาก็มีเป็นแบบอาหารเรียกน้ำย่อยมาให้อะค่ะเป็นเมนูถั่วแบบนี้นะคะน้ำซุปไปแล้วผักแล้วเนื้อสัตว์แล้วลูกชิ้นแล้วนะคะไฮไลท์ของที่นี่แน่นอนเป็นน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวเราไปดูบานน้ำจิ้มกันค่ะของเราเองแบบคือของเราเอง
หมูสามชั้นสไลด์สันคอสไลด์อันนี้น่องเป็ดสไลด์ค่ะเดี๋ยวเราจะขอลองชิมตัวน้ำซุปที่เป็นเบสก่อนนะคะทั้ง3ช่องเนาะอันแรกแล้วเราชิมกับเลยไอ้เนี่ยหม้อที่เขาแบบเป็น4 ช่องอ่ะมันไม่ได้เล็กเลยนะมันดูเหมือนแบบ4 ช่องเล็กๆใช่ไหมแต่จริงๆมันลึกนะมันจุน้ำซุปได้พอสมควรเลยนะคะอันนี้เป็นน้ำซุป3 สหายค่ะสีน้ำซุปมันก็จะแบบขาวๆนวลๆสีคล้ายๆนม3 สหายจะรสชาติกลมๆเฉดๆคล้ายๆต้มจืดแต่ว่ามีความเข้มข้นกว่าแล้วต่อไปเดี๋ยวเราลองเป็นน้ำซุปเห็ดน้ำซุปเห็ดสีมันจะแบบสีเหมือนชาสีออกน้ำตาลนะคะมีกลิ่นเห็ดชัดเจนเลยนะแล้วก็หอมมันเป็นกลิ่นเห็ดเลยอันนี้ชอบเห็ดไงก็เลยenjoy นะอีกอันนึงน่าจะเป็นหม้อที่แซ่บที่สุดของเราแล้วเป็นซุปต้มยำกุ้งนี่ทุกคนเราไม่ได้สั่งกุ้งมานะแต่ว่าเขามีมาให้แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวขอชิมความแซ่บของต้มยำหน่อยกลิ่นเครื่องต้มยำชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ส่วนช่องที่4ของเรามันเป็นเราสั่งมามันเป็นแบบน้ำซุปเปล่าเนาะอันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะตอนนี้นะคะเส้นกังฟูที่เราต้มไว้ก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันชิมไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะคะอยากรู้ว่าจะเหนียวนุ่มหรือเปล่าเส้นนุ่มแล้วก็เหนียวกำลังดีอยากสั่งอีกเลยต่อกันที่ส่วนเนื้อสัตว์นะคะอันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะอันนี้ลูกชิ้นหมูนะคะอันนี้เป็นเนื้อวัวติดมันสวยแล้วก็เราเลือกมาเป็นเห็ดเข็มทองแล้วก็ผักกาดขาวค่ะส่วนน้ำจิ้มนะคะมันก็มีแบบที่เราไปทำเองกัน2 คนนะคะแล้วก็ขอให้น้องที่ดูแลที่โต๊ะเราเนี่ยทำให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาน้ำจิ้มกันค่ะอันนี้พี่กวางทำหน้าตาคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้นะแต่ว่ามันจะมีหมูสับแล้วก็ถั่วอยู่ในนี้ด้วยอันนี้ของแปงนะคะมันจะคล้ายๆแล้วใส่เป็นซีอิ๊วดำไปมันก็จะออกเค็มนำอันนี้เป็นหน้าตาน้ำจิ้มที่น้องพนักงานเขาทำให้เราชิมค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อสัตว์ลงแล้วนะคะแล้วก็จะลองเทสกับน้ำจิ้มทั้ง3 แบบที่เรามีในวันนี้นะอันนี้เป็น3 ชั้นสไลด์เราเลือกลงอันนี้เราเลือกลงในหม้อน้ำเผ็ดอันนี้เป็นสันคอเราลองเลือกลงใน3 อาหารอันนี้เป็นอะไรที่เราอยากชิมมากเลยนะมันเป็นน่องเป็ดใช่ไหมคะน่องเป็ด น้องเป็ดสไลด์ น่องเป็ดสไลด์เราว่าน่าสนใจแล้วหลายคนก็บอกอร่อยต่อกันที่เนื้อเดี๋ยวลองสั่งได้แล้วก็ลูกชิ้นหมูเดี๋ยวเราเอาลงในข้าวแกงต้มยำ
บอกว่าพี่กวางใส่หมูสับกับถั่วมาด้วยนะแต่เบสของพี่กวางอะเป็นน้ำจิ้มสุกี้อะค่ะนะคะเราจะคือเราอะอยากชิมน้ำจิ้มไงว่าถ้าอันไหนไม่เวิร์กเนี่ยเราจะคืนเขาเลยน่าจะคืนของพี่กวางก่อนแน่เลยจะอร่อยมากความที่นางชอบกินหมูนางก็ใส่หมูบดมาเยอะๆด้วยเด้อของพี่กวางเหมือนเป็นน้ำจิ้มสุกี้ผสมถั่วผสมหมูขนาดนั้นไม่นัวไม่ของเราเองของเราเบสมันจะเป็นซีอิ๊วอะค่ะเค็มคือเราใส่ซีอิ๊วเยอะทุกคนเราก็ลองดูนี่มันสั่นคอสไลด์เขาขึ้นมาแล้วอันนี้ละค่ะสั่นคอสไลด์จะได้เจอกับน้ำจิ้มของน้องที่ดูแลโต๊ะเราเราเขาใส่ถั่วด้วยนะแต่รสชาติของน้ำจิ้มเรามันมีทุกรสเลยนะมีหวานมีเค็มมีเปรี้ยวแล้วก็มีเผ็ดก็อร่อยไปอีกแบบนะ สรุป3ถ้วยนี้ของน้องทำอร่อยสุด ใช่ของน้องที่ดูแลตัวอร่อยสุด โอเคงั้นขอตัวพวกเราไปกินกันก่อนนะครับ เปิดมาตั้งแต่เดือนไหนละ ประมาณตอนเดือนเมษายนครับเมื่อก่อนทำเดือนนี้ครับ ที่ตอนนี้ก็คือสมาก็ดูอยู่ใช่ไหมเบฟตอนนี้สมาก็ทำอะไรเลย น้องที่นี่บริการดีมาก สุดยอดเลย ที่ดูแลโต๊ะเราอะนะคะว่าจะสังเกตว่าลูกค้าเนี่ยทานใกล้เสร็จหรือยังทานใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเป็นผลไม้แล้วก็ไอศครีมมาเสิร์ฟที่โต๊ะเรานะคะค่ะก็เป็นการล้างปากตบท้ายก่อนเช็คบิลแบบนี้เนาะสำหรับใครที่เราที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะเขาเปิดบริการตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วแหละนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถมาที่ร้านได้ถึงตี 3เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบมาดึกๆก็มาที่ร้านได้ถึงตี 3เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ